สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำต่างหูค่ะเป็นต่างหูดอกไม้น่ารักแบบนี้นะคะสีเขียวก็คือลูกปัดเม็ดทรายค่ะขนาด3มิลนะคะส่วนสีแดงที่อยู่ตรงกลาง8เม็ดเป็นคริสตัลของสวาลอฟสกี้นะคะแล้วก็มีสีทองเล็กๆอันนั้นคือลูกปัด2มิลค่ะก็คือเราไปตกแต่งทำเป็นจี้ก็ได้นะคะเราจะใช้3มิลกับ4มิลและ2มิลนะคะห่วงแล้วก็อะไรต่างหูค่ะเอ็นใช้เบอร์25นะเพราะว่าลูกปัดค่อนข้างเล็กเราจะใช้เล็กนิดนึงนะคะเริ่มต้นให้เรา100เม็ดลงมาแบบนี้นะคะ100เม็ดสีเขียวแดงและเขียว3แล้วก็แดงนะคะเราจะสวนไปที่เม็ดสีแดงค่ะสวนแล้วก็ดึงลงมาจะออกมาเป็นแบบนี้นะต่อไปค่ะขวาสีเขียว1เม็ดซ้ายใส่เขียว3แดง1นะคะแล้วก็สวนเม็ดสีแดงลงมานะคะต่อไปก็ทำเหมือนเดิมอีกนะคะขวา1เม็ดซ้ายเขียว3แดง1คือทุกครั้งที่ทำเราจะใส่เม็ดเหมือนกันทุกครั้งเลยค่ะใส่เม็ดเหมือนเดิมเลยค่ะเราจะขึ้นเป็นดอกไม้ขึ้นไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็สวนสีแดงลงมาทำไปเรื่อยๆจนสีแดงนับได้8เม็ดนะคะจากนั้นให้เราใส่ทางซ้าย3เม็ดแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายนะร้อยไปที่เม็ดที่จุดกระพริบค่ะร้อยลงไปนะคะแล้วก็ใส่1เม็ดสีเขียวสวนลงมานะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปให้เราใช้เส้นทางขวาร้อยวนไปรอบๆเลยนะคะร้อยวนเม็ดเล็กที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดไปเลยนะให้เอ็นอยู่แบบนี้นะคะต่อไปค่ะให้เราใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีแดงขึ้นไปนะคะแล้วก็ใส่สีทองลงมา1เม็ดค่ะแล้วก็ร้อยข้ามไปข้ามเม็ดสีเขียวไป3เม็ดนะแล้วก็ทำเหมือนเดิมทอง2มิล1เม็ดใส่ลงมาแล้วก็ร้อยข้ามเม็ดสีเขียวไป3เราจะทำแบบนี้ไปรอบๆนะคะก็คือใส่1เม็ดสีทองไปตามร่องมันจะเว้นเขียว3เม็ด3เม็ดนะคะใส่ไปจนรอบๆก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะหยิบเอ็นมา1เส้นเอ็นอีกเส้นหนึ่งนะคนละเส้นกับเมื่อกี้นะคะร้อยข้ามไปค่ะ3เม็ดข้ามเม็ดสีแดง1สีเขียว2นะคะจากนั้นใช้เส้นเดิมเส้นที่เราร้อยข้ามเมื่อกี้นะใส่ลงไป3เม็ดค่ะแล้วก็ร้อยข้ามไปทั้งหมด5เม็ดนะคะแบบนี้นะคะ
แล้วก็ใส่เขียว3แล้วก็ร้อยข้ามไป5แล้วก็ทำเหมือนเดิมใส่เขียว3ร้อยข้ามไป5เม็ดเราจะทำแบบนี้ไปจนรอบวงเลยนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะทั้งหมด8มุมนะคะตรงนี้ให้เราร้อยขึ้นไป2เม็ดนะคะตรงนี้ให้เอ็นอยู่เม็ดบนสุดแบบนี้นะแล้วก็ใส่ลงมา5เม็ดค่ะจากนั้นร้อยไปที่เม็ดเดิมค่ะเม็ดด้านล่างนะคะตรงนี้เราจะทำห่วงเพื่อใส่อะไหล่ต่างหูนะคะร้อยเพิ่มลงไปอีก2ค่ะตรงนี้เอ็นก็จะมาเจอกันนะคะเราจะมัดซะหน่อยนะมัดให้แน่นๆเลยค่ะตรงนี้แล้วก็ให้เราย้ายเอ็นลงมาข้างล่างตรงเม็ดนี้นะคะให้เอ็นอยู่แบบนี้เราจะใส่เม็ดสีขาวลงไปตรงกลาง1เม็ดค่ะตรงนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ว่ามันดูโล่งๆก็เลยจะใส่ลงไปซ่าหน่อยนะคะ1เม็ดนะคะให้เราร้อยให้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะเอ็น1เส้นร้อยขึ้นไปและเอ็นอีก1เส้นร้อยลงมาค่ะจากนั้นเอ็นทั้ง2เส้นเราจะร้อยเก็บเอ็นนะคะร้อยซิกแซกไปทางไหนก็ได้เก็บเอ็นให้แน่นๆก่อนแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราก็ใส่อะไหล่ต่างหูค่ะได้แล้วค่ะต่างหูดอกไม้น่ารักน่ารักอันนี้คือต้นทุนน้อยมากนะคะเพราะว่าใช้ลูกปัดเม็ดทรายนะคะ1ดอกจะใช้เม็ดสีแดง8เม็ดค่ะก็เลยออกมาเป็น8มุมนะคะถ้าเราอยากได้ดอกเล็กกว่านี้นิดนึงเราอาจจะทำแค่6มุมก็ได้นะคะก็คือสีแดงก็จะเป็น6เม็ดอย่างนี้ค่ะในช่องจะมีสอนลายลักษณะแบบนี้คล้ายๆแบบนี้เยอะเลยนะคะใครสนใจลองเข้าไปชมดูได้นะคะเราสามารถตกแต่งไปเป็นจี้น่ารักน่ารักอย่างนี้ก็ได้นะคะใส่ไปทะเลใส่ไปเที่ยวน่ารักมากๆเลยค่ะวิดีโอจบแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ